นิพพานมีสภาวะอย่างไรลองพิจารณาดูนิพพานเป็นชื่อที่ถูกเรียกในทางพุทธศาสนาถึงสภาวะของจิตเดิมแท้หรือจิตแห่งความเป็นพุทธะหรือสภาวะของธรรมะที่มีอยู่ในกายมนุษย์ความเข้าใจเกี่ยวกับนิพพานนั้นยังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงอย่างมากเพราะแท้ที่จริงแล้วเราจะเอาคำพูดที่เป็นภาษาของมนุษย์มาอธิบายนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำได้แต่เหตุใดจึงมีคนมากมายที่พยายามอธิบายความหมายของคำว่านิพพานทั้งที่บุคคลเหล่านั้นอาจจะยังไม่เคยเข้าถึงสภาวะนิพพานเลยก็ได้หรืออาจจะมีบางคนบอกว่านิพพานคือการไม่เกิดแล้วอยากให้ทุกท่านลองพิจารณาดูเถิดว่าถ้าไม่มีการเกิดแล้วเราคงจะไม่ได้ยินว่ามีพระพุทธพระโพธิสัตว์หลายๆพระองค์แบ่งพระภาคลงมาอุบัติสู่โลกหรอกครับนี่เป็นข้อคิดเห็นนะครับหลายๆท่านอาจจะไม่คิดอย่างนี้ก็ได้ถึงแม้ว่าวันนี้สิ่งที่จะได้นำมาร่วมศึกษานั้นทุกท่านก็อย่าเพิ่งมาว่าการที่ผู้น้อยนำมาร่วมศึกษานั้นแสดงว่าผู้น้อยนั้นได้เข้าถึงสภาวะนิพพานนั้นแล้วซึ่งไม่มีใครสามารถที่จะบอกได้ว่าเขาผู้นั้นบรรลุธรรมหรือไม่ขอให้ทุกท่านวางใจลงให้สงบนิ่งก่อนครับแล้วมาดูกันก่อนว่าที่เราจะร่วมศึกษากันนั้นมีเหตุผลอย่างไรบ้างโลกของเรานั้นมีสภาวะเป็นทวิสภาวะคือเป็นสภาวะคู่ก็คือสภาวะยินและหยางยินหมายถึงมืดหยางหมายถึงสว่างจะเห็นว่าทุกๆสิ่งในโลกและจักรวาลนั้นเป็นของคู่ทั้งสิ้นเช่นดำขาวสูงต่ำสั้นยาวสกปรกสะอาดดีชั่วบุญบาปไม่มีสิ่งใดเลยที่ไม่ตกอยู่ภายใต้ของทวิภาวะแต่เราอย่าลืมว่าโลกและจักรวาลก็อยู่ภายใต้ของธรรมะทั้งสิ้นดังนั้นแสดงว่าในที่นี้สภาวะที่เราได้เห็นและสัมผัสอยู่นั้นก็มีสภาวะแห่งธรรมะนั้นอยู่ด้วยแต่เพียงเรายังเข้าไม่ถึงสภาวะแห่งธรรมนั้นได้ทั้งหมดหรือเต็มเปี่ยมนั่นเองเราอาจสัมผัสรู้แค่เพียงผิวเผินแล้วในที่สุดเราก็ลืมเลือนมันไปโดยที่เราไม่รู้และไม่สามารถที่จะรักษามันไว้ได้หากทุกสิ่งทุกอย่างมีธรรมะแฝงอยู่แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็มีสภาวะของนิพพานที่กำลังแสดงให้เราเห็นและเราสามารถสัมผัสมันได้อย่างแน่นอนดังนั้นธรรมะครอบคลุมสรรพสิ่งทั้งหลายทวิสภาวะก็จะต้องอยู่ภายใต้การครอบคลุมของธรรมะเช่นกันนั่นหมายถึงไม่ว่าจะเป็นสภาวะยินหรือสภาวะหยางก็ตามก็ล้วนอยู่ภายใต้ของการครอบคลุมของธรรมะเรามาดูกันว่าสิ่งหนึ่งนั้นมีสภาวะทั้งยินและหยางอยู่ในตัวของมันเองหรือไม่อย่างไรผู้น้อยอยากจะยกตัวอย่างเช่นระยะทางนั้นจะมีจุดเริ่มต้นและมีจุดสิ้นสุดจุดเริ่มต้นก็คือหยินจุดสิ้นสุดก็คือหยาง
หากเรากำหนดค่าของระยะให้เป็น100 เมตรจุดเริ่มต้นคือจุดที่เป็น0 เมตรจุดสิ้นสุดก็คือ100 เมตรแต่ถ้าเรากำหนดจุดหนึ่งลงบนระยะทางระหว่าง100 เมตรที่ระยะทาง20 เมตรที่จุดระยะทางของ20 เมตรนั้นจะมีค่าของสภาวะยิน20มีค่าของสภาวะหยาง80เมื่อเรารวมตัวเลขของสภาวะยินและสภาวะหยางแล้วก็จะได้100พอดีนั่นก็คือไม่เกินระยะทางของ100 เมตรนั่นเองจะสรุปได้ว่าสภาวะยินและหยางนั้นเป็นสิ่งที่ผกผันซึ่งกันและกันไม่ออกห่างจากกันเลยดังนั้นหากทุกๆจุดล้วนมีสภาวะธรรมที่เป็นนิพพานอยู่ในตัวของมันแล้วก็จะแสดงให้เห็นว่านิพพานมีทั้งสภาวะยินและหยางซึ่งผกผันซึ่งกันและกันอยู่นั่นเองแล้วหากเรามาดูว่าจุดเริ่มต้นของเส้นรอบวงที่เป็นวงกลมนั้นจุดไหนล่ะคือจุดเริ่มต้นจุดไหนล่ะคือจุดสิ้นสุดหากเราลองเขียนวงกลมด้วยวงเวียนเราจะเห็นว่าเมื่อเราเริ่มต้นเขียนวงกลมที่จุดเริ่มต้นจุดนั้นก็คือจุดเริ่มต้นนั่นเองแล้ววงไปเรื่อยจนในที่สุดเส้นรอบวงก็จะมาบรรจบลงที่จุดเริ่มต้นวงกลมวงนี้ก็จะสมบูรณ์เมื่อเป็นเช่นนี้จึงเห็นว่าจุดสิ้นสุดที่มาบรรจบกันพอดีที่จุดเริ่มต้นดังนั้นจุดเริ่มต้นจึงเป็นจุดเดียวกับจุดสิ้นสุดนั่นเองแสดงว่าทุกๆจุดของเส้นรอบวงของวงกลมไม่ว่าเราจะกำหนดลงตรงจุดไหนของวงกลมจุดนั้นก็คือเป็นทั้งจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนี่แหละคือความแยบยลของสภาวะธรรมหรือนิพพานที่มีอยู่ในสรรพสิ่งต่างๆทั้งหลายนี่คือสิ่งที่ธรรมชาติกำลังแสดงให้เห็นถึงสภาวะของธรรมะอันเป็นนิพพานนั้นล้วนไม่ออกห่างจากทวิภาวะเลยหากเราจะเข้าถึงสภาวะนิพพานที่อยู่ในกายเรานี้เราจะต้องหาจุดที่เป็นที่ตั้งของจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของชีวิตให้พบซึ่งในวิถีธรรมมีการถ่ายทอดให้รู้ถึงจุดญาณทวารซึ่งเป็นจุดสถิตของจิตญาณที่เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความคิดและก็เป็นจุดสิ้นสุดของความคิดใช่หรือไม่ผู้บำเพ็ญวิถีธรรมทั้งหลายที่ได้รับรู้ถึงจุดญาณทวารแล้วมันประคองรักษาจิตสำรวมไว้ที่จุดญาณทวารเสมอและทุกท่านก็จะรู้ถึงความแยบยลของคำว่านิพพาน